สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่การอธิบายเนื้อหาที่เราจะมาชวนคุยกันด้วยบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือศิลปะของการดูจิตครับฟังดูเหมือนง่ายเนอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวและมีพลังพอที่จะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของเราไปเลยละครับเคยเป็นกันไหมครับเวลาที่เราตั้งใจมากๆว่าวันนี้ฉันจะสงบวันนี้ฉันจะไม่คิดฟุ้งซ่านแต่ปรากฏว่าโอ้โหความคิดวิ่งพล่านกว่าเดิมอีกยิ่งอยากสงบใจมันยิ่งว้าวุ่นซะอย่างนั้นนี่แหละครับคือความหงุดหงิดที่พวกเราหลายคนน่าจะเคยเจอเวลาพยายามจะจัดการกับความคิดตัวเองเดี๋ยววันนี้เรามาไขคำตอบจากเนื้อหาต้นฉบับกันดีกว่าครับว่าทำไมความพยายามที่มากเกินไปเนี่ยมันถึงชอบให้ผลลัพธ์ที่ตีกลับมาตรงกันข้ามอยู่เรื่อยเลยเอาละครับเรามาเข้าสู่ส่วนที่1ปัญหาของการดูจิตหลุมพรางที่มักเผลอตกกันครับมาดูกันที่หลุมพรางยอดฮิตที่พวกเราหลายคนเผลอตกลงไปกันบ่อยๆครับคือเวลาที่เราบอกตัวเองว่ากำลังดูจิตเนี่ยลึกๆแล้วหลายครั้งเราไม่ได้แค่ยืนดูเฉยๆหรอกครับแต่เราแอบเข้าไปควบคุมมันโดยไม่รู้ตัวเราพยายามจะไปตีกรอบให้มันนิ่งบังคับให้มันสงบต้องคิดดีสิห้ามคิดเรื่องนี้นะซึ่งเอาเข้าจริงๆการทำแบบนั้นไม่ใช่การดูจิตเลยนะครับแต่มันคือการที่เรากระโดดเข้าไปวุ่นวายแล้วก็หลงเข้าไปเป็นตัวจิตซะเองเลยต่างหากทีนี้มาถึงส่วนที่2ความหมายที่แท้จริงรู้เท่าทันตามจริงครับพอเรารู้แล้วว่าการเข้าไปบังคับมันคือหลุมพรางลองมาปรับมุมมองเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆนะครับฝั่งหนึ่งคือสิ่งที่เรามักจะเผลอทำนั่นคือการเข้าไปควบคุมเข้าไปแก้ไขบังคับให้หยุดนิ่งลองจินตนาการตามดูสิครับแค่ฟังก็รู้สึกอึดอัดแล้วใช่ไหมครับในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งการเฝ้าดูที่แท้จริงมันคือการแค่รับรู้ปล่อยวางแล้วก็เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงโอ้โหฟังแค่นี้ก็รู้สึกโปร่งโล่งแล้วก็เบาสบายกว่ากันเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือความหมายของการดูจิตครับการดูจิตเนี่ยมันหมายถึงการที่เรามีสติรู้เท่าทันอาการของจิตที่กำลังเกิดขึ้นสมมุตินะครับจิตกำลังโกรธกำลังฟุ้งซ่านหรือกำลังอยากได้อะไรสักอย่างเราก็มีหน้าที่แค่รับรู้อย่างที่มันเป็นครับไม่ต้องกระโดดเข้าไปสวมบทบาทเป็นคนโกรธหรือไปนั่งตัดสินวิจารณ์ว่ามันดีหรือแย่มันคือการตระหนักรู้ล้วนๆแบบ100%โดยที่เราไม่ต้องพยายามไปทำอะไรเพื่อเปลี่ยนมันเลยครับลองนึกภาพตามเหตุการณ์นี้นะครับจะได้เห็นชัดๆว่าไอ้ความรู้สึกตัวที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงสมมุติว่าจู่ๆมีเสียงดังปั้งเกิดขึ้นร่างกายและจิตใจเราสะดุ้งสุดตัวเลยถูกไหมครับแล้ววินาทีต่อมาเรารู้ตัวทันทีเลยว่าอ้าวเมื่อกี้จิตมันตกใจนี่นาสังเกตไหมครับว่าตอนนั้นเราไม่ได้กะเกณฑ์ล่วงหน้าเลยนะว่าเดี๋ยวฉันจะดูจิตตอนที่สะดุ้งแต่มันเกิดการรับรู้ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยนี่แหละครับคือการมีสติเห็นตามความจริงแบบที่ไม่ต้องฝืนแทรกแซงอะไรเลยเป็นธรรมชาติมากไปต่อกันที่ส่วนที่3นะครับ4หลักการพื้นฐานวิธีการดูจิตที่ถูกต้องในเนื้อหาต้นฉบับเขามีแผนที่นำทางง่ายๆ4ขั้นตอนมาฝากกันด้วยครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่านี่ไม่ใช่กฎเหล็กที่ต้องเป๊ะๆนะครับแต่มันเหมือนเป็นหลักยึดเหนี่ยวที่อ่อนโยนมากกว่าเริ่มจากขั้นที่1กลับมาอยู่กับกายขั้นที่2รู้ทันอารมณ์ขั้นที่3เฝ้าดูด้วยใจที่วางเฉยและขั้นที่4รู้ต่อเนื่องอย่างอ่อนโยนเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูไปทีละข้อกันแบบสบายๆครับมาที่หลักการแรกเลยทำไมเราถึงต้องเริ่มต้นด้วยการอยู่กับร่างกายก่อนเนื้อหาเขาอธิบายได้เห็นภาพมากครับคือจิตของเราเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนแถมยังซุกซนและว่องไวมากๆในขณะที่ร่างกายของเรามันเป็นของหยาบและจับต้องได้ง่ายกว่าเยอะเลยทีนี้ถ้ากำลังสติของเรายังไม่แข็งแรงพอแล้วเราพยายามจะไปจับตัวจิตโดยตรงโอ้โหเราอาจจะถูกพัดพาปลิวไปกับกระแสความคิดได้ง่ายๆเลยครับการคอยรู้สึกลมหายใจรู้สึกถึงจังหวะก้าวเดินหรือแม้แต่ท่าทางตอนนั่งมันก็เลยเปรียบเหมือนการทอดสมอเรือนั่นแหละครับคอยยึดเราไว้ไม่ให้ไหลจมลงไปในความฟุ้งซ่านสิ่งที่น่าสนใจมากๆของหลักการที่2ก็คือประโยคนี้ครับจิตกำลังหงุดหงิดไม่ใช่ฉันกำลังหงุดหงิดฟังดูสั้นๆแต่ทรงพลังมากนะครับทันทีที่เราตระหนักได้ว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันก็เป็นแค่อาการอย่างหนึ่งของจิตที่โผล่ขึ้นมามันไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ตัวเราที่กำลังโกรธหรือตัวเราที่กำลังเศร้าทันทีที่เราแยกความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของออกจากอารมณ์พวกนี้ได้เชื่อไหมครับว่าความหนักอึ้งในใจมันจะเบาหวิวลงไปเลยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยล่ะครับและสำหรับหลักการที่3และ4แก่นของมันก็คือพอเรารู้ทันอารมณ์แล้วเราก็แค่เฝ้าดูมันด้วยใจที่เป็นกลางครับไม่ต้องพยายามเชียร์ให้มันดีขึ้นหรือไปกดทับไม่ให้มันคิดแค่รู้ว่าตอนนี้ฟุ้งตอนนี้สงบตอนนี้ลังเลแล้วก็หมั่นฝึกรู้สึกตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆบ่อย
แต่คีย์เวิร์ดคือไม่บีบบังคับนะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยแล้วเดี๋ยวจิตเขาจะค่อยๆเรียนรู้ความจริงด้วยตัวเขาเองว่าสุดท้ายแล้วทุกอาการที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์มันก็แค่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้นครับเข้าสู่ส่วนสุดท้ายกันครับ ส่วนที่ 4 เส้นทางสู่ความสงบการฝึกในชีวิตประจำวัน เอาเข้าจริงๆนะครับการฝึกตระหนักรู้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต้องไปปลีกวิเวกนั่งหลับตาเงียบๆคนเดียวเลยครับแต่มันเกิดขึ้นได้ในทุกๆจังหวะของชีวิตประจำวันเรานี่แหละลองนึกดูนะครับขับรถอยู่ดีๆแล้วมีคนปาดหน้าปรี๊ดเลยใช่ไหมครับตอนนั้นเราก็แค่รู้ทันว่าอ๋อจิตมันมีความโกรธเกิดขึ้นแล้วนะหรือนั่งทำงานอยู่เฉยๆแล้วความคิดลอยไปไกลก็แค่รู้ว่าจิตกำลังฟุ้งซ่านหรือแม้แต่ตอนนี้เลยครับที่พวกเรากำลังฟังการอธิบายเนื้อหานี้อยู่แล้วรู้สึกถึงความสงบเย็นในใจก็แค่รับรู้เบาๆว่าจิตกำลังสงบเห็นไหมครับไม่ว่าจะตอนรถติดหรือนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ทุกที่ก็กลายเป็นพื้นที่ชั้นยอดในการฝึกเฝ้าดูจิตใจได้ทั้งนั้นครับหัวใจสำคัญของการเดินทางกลับมาสำรวจตัวเองก็คือความจริงแล้วเรื่องของการเข้าใจจิตใจมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนที่ต้องอาศัยกันเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงอะไรเลยครับมันเรียกร้องจากเราแค่อย่างเดียวเลยนั่นก็คือความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าครับรู้อย่างตรงไปตรงมาโกรธก็ยอมรับว่าโกรธไม่มีการหลอกตัวเองไม่ต้องพยายามไปปรุงแต่งหาเหตุผลให้มันสวยหรูแค่รับรู้ความจริงนั้นแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างอ่อนโยนครับเมื่อเราได้เฝ้าดูการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของอารมณ์ต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างซื่อตรงวันหนึ่งความจริงสูงสุดก็จะเผยตัวออกมาครับนำมาซึ่งคำถามที่อยากฝากให้ทุกคนได้ลองนำไปใคร่ครวญด้วยใจที่สงบเย็นดูนะครับว่าแท้จริงแล้วจิตนี้มันเป็นของเราจริงๆหรือเปล่าหวังว่าเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นเหมือนสายลมเย็นๆที่ช่วยพัดพาความว้าวุ่นออกไปจากใจของทุกท่านได้บ้างนะครับขอให้มีความสุขและเบาสบายกับการรับรู้ในทุกๆวันขอบคุณที่มาร่วมรับฟังและเติบโตไปด้วยกันสวัสดีครับ